ไม่อยู่เลย บุรีซื้อแม่งก็หมดลมหมดขึ้น ส่วนตัวดิ ส่วนตัวสิไม่มีใครเลยเนี่ยตอนนี้ทั้งยอดมีแต่เรา ไอ้ผอมเออ เห็นปะ ผมขอเป็นภาพเคลื่อนไหวถอดหมวกสักรูปได้ไหมครับ ฮาเลยนะมันจะฮานะ เอาถ่ายข้างหลัง ไปเดี๋ยวเราเตรียมทำข้าวเย็น เฮ้ยสวย เตรียมเซตเต็นท์หุงข้าว ครับผม